สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กับพบกับคลิปหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นขวดน้ำนะครับเป็นขวดพลาสติกที่เราไม่ได้ใช้แล้วทีนี้จะนำมาทำเป็นของใช้ให้แม่บ้านนะครับทำเป็นลักษณะของที่แขวนนะครับก็คือกลางแดดนะครับกลางแจ้งนะครับโอเคครับติดตามชมนะครับจากขวดพลาสติกครับผมขวดเหลือใช้ครับ